สวัสดีค่ะคลิปนี้แม่นกจะมาแสดงวิธีถักชิ้นงานลายดอกทานตะวันในรูปแผ่นสี่เหลี่ยมค่ะชิ้นงานรูปทรงแบบนี้เราสามารถนำไปประกอบขึ้นรูปทำสิ่งของได้หลายๆแบบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหมวกหรืออย่างอื่นซึ่งแม่นกเองเนี่ยมีโปรเจกต์ที่จะใช้งานสิ่งนี้อยู่ในใจประมาณ2-3อย่างตั้งใจจะปล่อยคลิปตามออกมาเร็วๆนี้นะคะเรามาเริ่มจากวัสดุที่ใช้กันก่อนเลยนะคะ แม่นกใช้เชือกร่มขนาด 1.8 ถึง 2 มิลใช้ทั้งหมด 4 สีตามนี้เลยค่ะ เราใช้คู่กับเข็มขนาด 3.5 มิลหรือเบอร์ 6/0อุปกรณ์อื่นๆก็มีเข็มกรรไกรเข็มกลัดมาร์กเกอร์แล้วก็ไฟแช็กค่ะ ขั้นแรกเราจะทำวงกลมด้านในตรงส่วนที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนตรงนี้นะคะ เราเริ่มด้วยการทำเมจิกริงหรือวงแหวนถักโซ่1เพื่อล็อกปลายไหมไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นให้ทำซิงเกิลโครเชต์1ครั้งลงไปในห่วงตามด้วยโซ่1แบบนี้นะคะส่วนนี้มีค่าเทียบเท่ากับดับเบิลโครเชต์1หลักให้นับเป็นหลักแรกนะคะให้เอาเข็มกัดมามาร์กเอาไว้จะได้รู้ตำแหน่งของหลักแรกค่ะจากนั้นให้ทำดับเบิลโครเชต์ลงไปในห่วงอีก11ครั้งการทำดับเบิลโครเชต์คือการพันหัวเข็ม1ครั้ง ดึงไหมขึ้นมา จากนั้นก็ดึงไหมลอดห่วงมาทีละ2ห่วงแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราได้จำนวนหลักขึ้นมาทั้งหมด12หลักด้วยกันค่ะ พอทำครบทั้ง12หลักแล้วก็ให้ดึงปลายไหมให้ชิดเข้ามาแบบนี้นะคะ ดึงให้แน่นๆได้เลยค่ะ แล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ เราจะจบงานของรอบนี้ด้วยการใช้เข็มแทงเข้าไปที่ห่วงโซ่ด้านบนของหลักที่2ตรงนี้นะคะ เอามาร์กออกได้เลยค่ะ จากนั้นก็แทงเข็มย้อนกลับมาที่ห่วงโซ่ด้านหลังของหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงให้พอขึ้นรูปได้สวย ไม่ต้องให้แน่นเกินไปนะคะ จากนั้นก็ให้ผูกปมเพื่อล็อกไหมและเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะตอนทำปมแรกไม่ต้องผูกแน่นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะล้างลายทำให้ดูไม่สวยค่ะตอนผูกปมที่2ตรงจุดนี้เราสามารถที่จะดึงให้แน่นได้เลยค่ะแล้วก็เก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ใช้ไฟแช็กลนที่ปลายไหมจะได้ไม่ลุยค่ะอีกเส้นที่เหลือก็ทำแบบเดียวกันค่ะขั้นต่อไปจะเป็นรอบที่2คือตรงส่วนที่เป็นสีเหลืองนี้นะคะรอบนี้เริ่มด้วยการพันหัวเข็ม2รอบเพื่อเตรียมทำดับเบิลโครเชต์หลักแรกให้แทงเข็มลงไปที่ตำแหน่งไหนก่อนก็ได้ค่ะดึงไหมขึ้นมาก็จะได้เป็น3ห่วงแบบนี้นะคะจากนั้นให้ดึงไหมลอดห่วงมาแค่2ห่วงก่อนแล้วให้พันหัวเข็มอีก1ครั้งเพื่อทำดับเบิลโครเชต์ซ้ำลงไปที่ตำแหน่งเดิมแล้วให้ดึงไหมลอดห่วงมาทีละ2ห่วงจนหมดแบบนี้ค่ะได้หลักแรกแบบนี้นะคะแล้วให้ทำโซ่ทั้งหมด3โซ่ทำดับเบิลโครเชต์ลักษณะเดิมลงไปที่หลักถัดไปค่ะดึงไหมลอดครั้งแรกแค่2ห่วงก่อนแบบนี้ทำดับเบิลโครเชต์ซ้ำลงไปที่ตำแหน่งเดิมค่ะดึงไหมลอดห่วงมาทีละ2ห่วงจนหมดค่ะแล้วก็ต่อด้วยโซ่3
ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบรอบนะคะจะได้มาทั้งหมด12เซตด้วยกันค่ะเซตสุดท้ายจบด้วยการทำโซ่3แล้วเราก็ตัดไหมได้เลยค่ะเราจะใช้เข็มจบงานของรอบนี้ในรูปแบบเดียวกันกับรอบแรกที่เราทำไปก่อนหน้านะคะแบบนี้เลยค่ะพอทำปมเก็บซ่อนปลายไหมเรียบร้อยแล้วก็จะได้งานออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะรอบต่อไปเราจะทำตรงส่วนที่เป็นสีเขียวนี้นะคะเริ่มด้วยการพันหัวเข็ม2รอบเพื่อเตรียมทำดับเบิลโครเชต์แทงเข็มลงไปในช่องว่างตำแหน่งไหนก่อนก็ได้นะคะทำดับเบิลโครเชต์ค่ะดึงไหมลอดห่วงมาทีละ2ห่วงทำทั้งหมด3ครั้งค่ะทำซ้ำลงไปตรงช่องว่างตำแหน่งเดิมนะคะพอครบ3ครั้งแล้วก็ตามด้วยโซ่3 1 2 3แล้วก็ทำดับเบิลโครเชต์ซ้ำลงไปที่ช่องว่างเดิมอีก3ครั้งค่ะแบบนี้นะคะเราก็จะได้งานตรงส่วนหัวมุมออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะจากนั้นให้ทำโซ่3ค่ะข้ามช่องว่างช่องถัดไปแล้วก็แทงเข็มไปที่ด้านบนโซ่ของหลักถัดไปตรงจุดนี้นะคะทำซิงเกิลโครเชต์ค่ะแบบนี้ค่ะจากนั้นถักโซ่3แล้วให้ทำซ้ำเหมือนเดิมตั้งแต่แรกโดยข้าม1ช่องว่างแทงเข็มลงไปที่ช่องว่างที่2แบบนี้นะคะ
ำต่อไปเรื่อยๆจนครบรอบก็จะได้งานมาทั้งหมด4เซตด้วยกันค่ะพอครบรอบแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะแล้วก็ใช้เข็มช่วยในการจบรอบเหมือนเดิมได้เลยนะคะพอเก็บซ่อนไปใหม่เรียบร้อยแล้วก็จะได้งานออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะรอบต่อไปเราจะทำตรงส่วนที่เป็นสีครีมนี้ค่ะเริ่มด้วยการพันหัวเข็ม2 ครั้งให้แทงเข็มลงไปช่องว่างตรงใต้จุดสีเหลืองตรงนี้นะคะทำดับเบิลโครเชต์ค่ะให้ทำดับเบิลโครเชต์ทั้งหมด3 ครั้งลงไปตรงช่องว่างที่จุดเดียวกันนี้ค่ะช่องว่างถัดไปก็ให้ทำดับเบิลโครเชต์อีก3 ครั้งลงไปในจุดเดียวกันค่ะจากนั้นให้ทำ half double crochet 3 ครั้งหลักละ1 ครั้ง half double crochet คือการพันหัวเข็ม1 ครั้งแล้วดึงไหมลอดห่วงมาทีเดียว3 ห่วงแบบนี้นะคะทำหลักละ1 ครั้งค่ะจะได้ทั้งหมด3 หลักพอมาถึงช่องว่างตรงหัวมุมให้ทำ half double crochet ลงไปในช่องว่างค่ะ1 ครั้งแล้วตามด้วยโซ่3แล้วก็ทำ half double crochet ลงไปที่ช่องว่างเดิมอีก1 ครั้งค่ะแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ทำ half double crochet ลงไปหลักละ1 ครั้งอีก3 หลักค่ะถึงตรงจุดนี้นับเป็น1 เซตค่ะแล้วก็ให้ทำซ้ำเหมือนเดิมเลยค่ะทำไปจนครบรอบเราก็จะได้ออกมาทั้งหมด4 เซตด้วยกันค่ะพอครบรอบก็ตัดไหมแล้วก็ใช้เข็มเก็บงานจบรอบ
ในรูปแบบเดิมได้เลยค่ะ ท้ายสุดเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาหน้าตาสวยงามแบบนี้พร้อมให้เราเอาไปใช้งานต่อได้เลยค่ะ